ในครัวอันอบอุ่นคุณยายตุแม่ของซีโอตวานกำลังยุ่งวุ่นวายกับการทำอาหารกลางวันให้ลูกชายแม้ว่าจะอายุมากแล้วแต่คุณยายยังคงรักษานิสัยการลงมือทำอาหารอร่อยๆด้วยตัวเองให้ลูกชายทุกครั้งที่มีโอกาสรอยย่นบนใบหน้าของคุณยายคลายออกเมื่อได้ยินเสียงผัดกระทะดังฉาในน้ำมันความรู้สึกสงบสุขแผ่ซ่านไปในใจที่ห้องนั่งเล่นตัวหนุ่ม CEO วัยเยาว์นั่งอยู่บนโซฟาไม้ชั้นดีมือยังคงตรวจเอกสารบนโต๊ะทำงานอย่างคล่องแคล่ววันนี้เขามีเวลาว่างนิดหน่อยเลยกลับมาบ้านเพื่อกินข้าวกับแม่อาหารกลางวันถูกจัดวางบนโต๊ะอย่างรวดเร็วอาหารร้อนๆถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อยแกงส้มปลาช่อนเนื้อเคี่ยวกับไข่และผัดผักหอมกรุ่นคุณยายถือวางชามข้าวลงบนโต๊ะเบาๆแล้วเรียกลูกชายตวนเข้ามากินข้าวได้แล้วลูกวางเอกสารนั่นก่อนตวนพยักหน้าเดินมาที่โต๊ะอาหารดึงเก้าอี้ลงนั่งเขาหยิบตะเกียบลิ้มรสอาหารที่แม่ทำทีละคำสายตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจแม่ยังทำอาหารอร่อยเหมือนเดิมเลยเขายิ้มเบาๆเสียงเต็มไปด้วยความเคารพคุณยายถือมองลูกชายหัวใจเต็มไปด้วยความสุขที่ยากจะบรรยายแม้ว่าทวนจะโตเป็นผู้ใหญ่และกลายเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จแต่ในสายตาของคุณยายเขายังคงเป็นลูกชายตัวน้อยเหมือนวันเก่าๆขณะที่มื้ออาหารกำลังดำเนินไปประตูห้องนั่งเล่นก็เปิดออกกระทันหันร่างที่คุ้นเคยก้าวเข้ามานั่นคือหวงเลขาส่วนตัวของทวนเธอสวมชุดเดรสเรียบหรูปากแต้มลิปสติกบางๆดูเรียบร้อยแต่ยังคงมีความอ่อนโยนสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะเจ้านายควงโค้งคำนวณมาคุณยายทูและต้วนสายตาเหลือบมองโต๊ะอาหารอย่างรวดเร็วหยุดชั่วครู่และยิ้มคุณยายทูรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นหวงมาหูหวังหรือทำไมถึงมาที่นี่ตอนนี้ล่ะหวงเดินเข้ามาเบาๆเสียงนุ่มนวลแต่แฝงในค่ะหนูมีเรื่องต้องรายงานกับพี่ตวนค่ะแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอตอนที่คุณยายกำลังทำอาหารกลางวันน่าชื่นชมมากเลยค่ะบ้านใหญ่ขนาดนี้แต่คุณยายยังลงมือเข้าโคตรเองคุณยายตูยิ้มเบาๆแต่สายตาเผยแววสำรวจเล็กน้อยคุณยายไม่ใช่คนที่หลงคำเยินหย่อได้ง่ายๆตวนวางชามข้าวลงบนโต๊ะมองไปที่หวางมีอะไรก็รอกินข้าวเสร็จก่อนค่อยคุยพวงขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่รีบซ่อนความไม่พอใจไว้เธอเหลือบมองคุณยายทูสายตาเต็มไปด้วยในใยเธออยากสร้างความประทับใจให้แม่ของตวนแต่ดูเหมือนคุณยายจะไม่ยอมให้จับได้ง่ายแสงแดดสาดลงมาบนหน้าผาที่ซึ่งชูเทียนกำลังขับมักเขมนซ่อมแซมหลังคากระท่อมเล็กๆของตัวเองเธอขึงเชือกแน่นมัดท่อนไผ่ให้มั่นคงเพื่อรับมือกับฝนและลมที่กำลังจะมาถึงเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผากแต่เธอไม่หยุดพักเธอคุ้นเคยกับการพึ่งพาตัวเองมานานแล้วและเข้าใจดีว่าไม่มีใครปกป้องเธอได้นอกจากตัวเธอเองเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นขัดจังหวะความคิดของทูเทียนรถกระบะสีขาวคันหนึ่งจอดลงข้างทางเล็กๆที่นำไปสู่กระท่อมทวนหนุ่ม CEO วัยเยาว์ก้าวลงจากรถพร้อมผ้าใบขนาดใหญ่ในมือเขาเดินเข้ามาเสียงทุ้มนุ่มคุณทูเทียนผมเอาผ้าใบมาให้ครับหน้าฝนมาแล้วกระท่อมไผ่แบบนี้คงไม่แข็งแรงพอทูเทียนชะงักมองขึ้นไปด้วยความงุนงงเธอเคยชินกับความโดดเดี่ยวไม่มีใครสนใจเธอมาก่อนเธอกัดริมฝีปากสายหน้าเบาๆขอบคุณค่ะแต่ฉันจัดการเองได้ตอนวางผ้าใบลงสายตาจริงใจผมรู้ว่าคุณเข้มแข็งแต่บางครั้งการยอมรับความช่วยเหลือก็ไม่ใช่เรื่องผิดทูเทียนมองเขาสายตาเริ่มลังเลเธอไม่อยากเป็นหนี้ใครแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอต้องการมันจริงๆสุดท้ายเธอพยักหน้าเบาๆตวนยิ้มและช่วยเธอดึงผ้าใบขึ้นคลุมหลังคากระท่อมมัดแน่นทุกมุมขณะที่ทั้งสองกำลังทำงานกันอยู่นั้นเสียงตะโกนแหลมๆดังขึ้นอีผู้หญิงเลวกูรู้อยู่แล้วแม่สามีของทูเทียนกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งโผล่เข้ามาใบหน้าของแม่สามีแดงก่ำด้วยความโกรธเธอพุ่งเข้ามาคว้ามือทูเทียนแน่นกลับบ้านเดี๋ยวนี้แกยังจะทำให้กูเสียหน้าอีกนานแค่ไหนออกมาอยู่ข้างนอกได้ไม่เท่าไหร่ก็ไปควงผู้ชายแล้วทูเทียนชะงักพยายามดึงมือออกแต่แม่สามีจับแน่นเกินไปตวนก้าวเข้ามาขวางทันทีสายตาคมกริบ
คุณกำลังทำอะไรเธอไม่ผิดและคุณไม่มีสิทธิ์บังคับเธอแม่สามีจ้องทวารเขม็งเสียงเฮียมไอ้นี่มันใครคิดว่ามาช่วยมันแล้วมันจะตามแกไปงั้นเหรอตูเทียนกำหมัดแน่นดวงตาแดงก่ำแต่ยังคงแน่วแน่ไม่ยอมให้ถูกฉุดไปตอนมองตรงไปที่แม่สามีเสียงหนักแน่นถ้าคุณยังรบกวนเธออีกผมจะแจ้งเจ้าหน้าที่แม่สามีโมโหจัดแต่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้สุดท้ายเธอหันหลังเดินจากไปอย่างขุ่นเคืองปากยังบ่นพึมพำเมื่อเงาของแม่สามีลับไปที่อู่เทียนพลุดลงนั่งหน้ากระท่อมน้ำตาไหลเงียบๆตวนไม่พูดอะไรยืนอยู่ข้างๆเงียบๆให้เธอได้มีพื้นที่สงบใจลมพัดเบาๆพัดผ่านแต่ในใจของทูเทียนคลื่นลมยังไม่สงบลงเช้าบนภูเขาสดชื่นแสงแดดลอดผ่านช่องใบไม้ฉายแสงสีทองอ่อนๆลงบนแปลงผักเขียวขจีทูเทียนถือตะกร้าไผ่เดินเงียบๆผ่านแปลงบวบที่เต็มไปด้วยผลอวบอ้วนเธอคุกเข่าลงตัดบวบอ่อนแต่ละลูกอย่างเบามือวางเรียงอย่างเป็นระเบียบในตะกร้าเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากแต่เธอยังไม่หยุดมือเธอตั้งใจเก็บผลผลิตแต่ละชิ้นราวกับกำลังชื่นชมผลงานของตัวเองตั้งแต่ถูกไล่ออกจากบ้านสามีเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหาเลี้ยงตัวเองชีวิตบนภูเขาเหนื่อยยากกว่าที่เธอเคยเจอมาแต่เธอยังคงอดทนเพราะรู้ว่าเธอจะล้มไม่ได้เมื่อเก็บบวบและผักเต็มตะกร้าทูเทียนเดินตามทางลาดเล็กๆไปยังลำธารใกล้เคียงน้ำในลำธารใสแจ๋วเย็นฉ่ำคลื่นน้ำเล็กๆไหลผ่านก้อนกรวดเธอนั่งลงล้างบวบและผักแต่ละชิ้นอย่างพิถีพิถันขจัดดินโคลนที่ติดอยู่ออกเธอเงยหน้ามองท้องฟ้าสีครามเข้มฝูงนกบินโฉบไปมาระหว่างอากาศอิสระและสงบเธอสูดหายใจลึกๆพยายามขจัดความทุกข์ที่ยังค้างอยู่ในใจเมื่อหลังเสร็จทูเทียนหาปะตะกร้าผักและบวบขึ้นไหล่เดินลงไปยังตลาดทางดินขรุขระทำให้ทุกย่างก้าวของเธอหนักหน่วงแต่สายตายังคงแน่วแน่ตลาดวันนี้คึกคักร้านค้าตั้งเรียงรายสองฝั่งทางเสียงหัวเราะเสียงต่อราคาตั้งไปทั่วทูทีเทียนเลือกมุมเล็กๆปูผ้าลงบนพื้นจัดวางสินค้าของเธออย่างเรียบร้อยผักสดคะบวบอ่อนเพิ่งเก็บมาค่ะเธอตะโกนชวนลูกค้าพยายามยิ้มแย้มแม้ในใจยังเต็มไปด้วยความคิดมากมายคุณยายคนหนึ่งหยุดดูถือผักขึ้นพิจารณาแล้วพยักหน้าผักนี้สดดีนะขายเท่าไหร่จ๊ะค่ะแค่5 บาทต่อมัดค่ะคุณยายยิ้มพยักหน้าซื้อไป2 มัดมีคนอื่นๆเดินมาดูเพิ่มทีละนิดตะกร้าผักของทูเทียนก็ค่อยๆว่างลงขณะที่เธอกำลังยุ่งอยู่นั้นกลุ่มผู้หญิงที่ยืนอยู่ใกล้ๆเริ่มซุบซิบกันนี่มันลูกสะใภ้บ้านใหญ่โหลนใช่ไหมใช่แล้วได้ยินว่าถูกไล่ออกจากบ้านตอนนี้เลยต้องมาดิ้นรนในตลาดโธ่ดูก็สงสารแต่ผู้หญิงที่ถูกไล่แบบนี้คงไม่ดีเท่าไหร่หรอกทิวเตียนได้ยินแต่ก้มหน้าลงเงียบๆขายของต่อไปเธอชินกับคำนินทาแบบนี้แล้วแดดยิ่งสูงขึ้นตลาดยิ่งคึกคักแม้จะเหนื่อยแต่เห็นตะกร้าสินค้าค่อยๆว่างลงทีเทียนก็รู้สึกเบาใจขึ้นมาบ้างขณะนั่งดื่มน้ำคุยกันในบ้านทุกวันนึกขึ้นได้ว่าต้องไปตลาดเพื่อซื้อของฝากให้แม่คุณยายทูแม่ของทุกวันก็ขอตามไปด้วยตลาดบนที่สูงคึกคักเสียงต่อราคาดังไปทั่วทูทีนั่งอยู่มุมหนึ่งจัดเรียงผักและบวบสีเขียวสดอย่างตั้งใจเธอคุ้นชินกับชีวิตแบบนี้แล้วเงียบๆขยันและพยายามหาเงินเลี้ยงตัวเองทุกบาทระหว่างที่กำลังขายของอยู่นั้นร่างที่คุ้นตาปรากฏขึ้นเป็นตัวหนุ่มซีโอวัยเยาว์เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสวมหมวกกันน็อกสายตากวาดมองร้านค้าสีสันสดใสก่อนหยุดที่ร้านขายเสื้อผ้าใกล้ๆเขาดูชุดสูท2-3 ชุดพยักหน้าเลือกชุดหนึ่งแล้วเดินดูรอบตลาดต่อในเวลาเดียวกันหญิงวัยกลางคนเดินมาที่แผงผักของทูเทียนเป็นคุณยายทูแม่ของทวนเธอแต่งตัวเรียบง่ายแต่ยังคงมีท่วงท่าสง่างามดวงตาอ่อนโยนกวาดมองผักสดผักนี้มัดละเท่าไหร่จ๊ะคุณยายสูถามพร้อมหยิบมัดผักโขมเขียวสดขึ้นดูค่ะมัดละ5 บาทค่ะทูเทียนตอบเบาๆโดยไม่รู้เลยว่านี่คือแม่ของตวนคุณยายทู่พยักหน้า
หยิบเงินออกมาจะจ่ายแต่ลมแรงพัดมาทำให้แบงค์หล่นลงพื้นทูทีเทียนรีบเก็บขึ้นแล้ววิ่งตามคุณยายทูคุณยายค่ะเงินตกค่ะคุณยายทู่หยุดชะงักมองเธอด้วยความประหลาดใจสายตาคลายลงแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนขอบคุณจ๋าหนูซื่อสัตย์จริงๆขณะนั้นตวนเดินเข้ามาพอดีเขาเห็นแม่ยืนอยู่หน้าแผงผักของทูเทียนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยแต่รีบตั้งสติแม่ซื้อผักเหรอครับทวนถามเดินเข้ามาใกล้คุณยายทูมองลูกชายแล้วหันไปมองทูเทียนราวกับนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้นี่คือสาวที่ลูกเคยพูดถึงใช่ไหมเธอถามเบาๆเสียงแฝงในทิวเทียนชะงักยังไม่ทันตอบตวนก็พยักหน้าครับเธอคือคนที่ผมอยากช่วยเหลือคุณยายทูนิ่งไปครู่หนึ่งสายตามองทูเทียนด้วยความครุ่นคิดสาวยากจนแต่ซื่อสัตย์และขยันนี่คือความประทับใจแรกของเธอที่มีต่อทูเทียนหลังจากนั้นครู่หนึ่งเธอพูดเบาๆสู้ๆนะจ๊ะชีวิตไม่ได้โหดร้ายกับเราตลอดไปหรอกพูดจบคุณยายเดินจากไปทิ้งให้ทูเทียนยืนนิ่งเธอไม่เข้าใจว่าทำไมคุณยายถึงพูดแบบนั้นแต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครบางคนห่วงใยเธอจริงๆหลังจากพาแม่กลับบ้านทันรีบกลับไปทำงานวันนี้เขาไปที่ไซต์ก่อสร้างพร้อมเลขาฮวองเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของโปรเจกต์เขาสวมหมวกนิรภัยสีขาวเดินฝ่ากลางแดดในไซต์งานรับฟังรายงานจากวิศวกรความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างก่อนถามเสียงหนักแน่นผู้จัดการไซต์งานก้าวเข้ามาตอบอย่างนอบน้อมทุกอย่างยังอยู่ในแผนครับแต่ฐานรากบริเวณฝั่งตะวันตกต้องใช้เวลาเสริมความแข็งแรงเพิ่มเนื่องจากสภาพดินอ่อนกว่าที่คาดไว้ต้วนพยักหน้าครุ่นคิดขณะที่เขากำลังดูแบบแปลนอยู่นั้นพร้อมยืนอยู่ข้างๆสายตาไม่ละจากเขาเธอพยายามหาทางดึงความสนใจแต่ดูเหมือนเขาจะสนใจแค่เรื่องงานทันใดนั้นสาวน้อยคนหนึ่งปรากฏตัวลิ้นน้องสาวของทวนวิ่งมาพร้อมกล่องข้าวในมือพี่ชายหนูเอากล่องข้าวกลางวันมาให้ทวนมองน้องสาวด้วยความแปลกใจแล้วยิ้มรับกล่องข้าวหนูช่างใส่ใจจริงๆลิ้นตอบอย่างขี้เล่นถ้าไม่มีใครดูแลพี่หนูก็ต้องทำเองสิกินข้าวนะอย่าทำงานหนักเกินไปต้วนเปิดกล่องข้าวสายตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งหวงยืนอยู่ข้างๆมองภาพนั้นด้วยสีหน้าไม่ค่อยพอใจเธอกัดริมฝีปากสายตาเผยแววอิจฉาเล็กน้อยขณะนั้นร่างที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นไกลๆบนถนนใกล้ไซต์งานเป็นทูเทียนที่กำลังหาบตะกร้าผักบนไหล่เมื่อเห็นเธอตวนวางกล่องข้าวลงทันทีรีบเดินไปที่รถพี่ไปไหนเหรอลิ้นถามงงกับท่าทางรีบร้อนของพี่ชายตนไม่ตอบเปิดประตูรถหยิบเสื้อโค้ทออกมาแล้วรีบเดินไปหาทิวเทียนวนมองตามสายตาคล้ำลงความรู้สึกไม่สบายใจพุ่งขึ้นในใจทำไมตวนถึงใส่ใจผู้หญิงคนนั้นขนาดนี้ตวนเดินเข้าไปใกล้ทูเทียนยื่นเสื้อให้เธออย่างนุ่มนวลช่วงนี้อากาศหนาวคุณควรใส่เพิ่มทูเทียนชะงักมองเสื้อในมือเธอไม่ชินที่มีคนห่วงใยโดยเฉพาะจากคนอย่างตวนเธอลังเลครู่หนึ่งแล้วสายหน้าเบาๆฉันไม่ต้องการหรอกคุณเก็บไว้เถอะรับไปเถอะถือว่าเป็นความห่วงใยเล็กๆจากเพื่อนคนหนึ่งตวนพูดอย่างอดทนสายตาจริงใจทูเทียนลังเลแต่สุดท้ายก็รับเสื้อไว้จากระยะไกลหวงยืนมองสายตาเย็นชาเต็มไปด้วยความอิจฉาเธอกำมือแน่นมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยผู้หญิงคนนี้คือใครกันถึงทำให้ตวนสนใจขนาดนี้cái chè củi gánh nước. Tay cô chai sạn, lưng cô mỏi nhừ, nhưng cô vẫn không dám than vãn một lời. Cô sợ nếu mình mở miệng, thứ nhận lại sẽ chỉ là những lời cay độc, những tiếng chì chiết không chút tình người. Cô đã từng hy vọng, từng nghĩ rằng dù có chuyện gì xảy ra, chỉ cần cô nhẫn nhịn thì mọi thứ sẽ ổn. Nhưng bây giờ
Cô hiểu rằng dù cô cố gắng đến đâu, họ cũng sẽ không bao giờ xem cô là một phần của gia đình này nữa. Bên trong nhà, Hường dựa vào Chiến, cười nói vui vẻ. Cô ta không cần làm gì cũng được cưng nựng, được nâng niu. Cô ta chỉ việc ăn uống, tận hưởng sự sung sướng mà gia đình này mang lại. Còn cô, người từng chung sống với Chiến suốt 5 năm, người từng quỳ xuống cầu xin tình thương của mẹ chồng, giờ đây chẳng khác nào một người dưng bị bỏ rơi, một kẻ ở nhờ không hơn không kém. Trời chiều dần buông, ánh mắt nhạt nhòa hắt lên khuôn mặt hốc hác của Tử Tiên.